ดูหุ่นหมอสิถ้าหมอหุ่นดีกว่านี้จะดูน่าเชื่อถือกว่านี้นะก่อนที่หมอจะสอนคนอื่นควรปฏิบัติให้ได้เองก่อนไหมแล้วก็ปฏิบัตินะแต่เนื่องจากว่าเราก็มีปัญหาสุขภาพของคนเป็นหมอเองเหมือนกันทุกครั้งที่เขามีการบูลลี่เขายังไม่รู้จักหมอเอมมี่ซะด้วยซ้ำว่าจริงๆเราเป็นน้องชายของหมอเอมมี่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นน้องชายเนาะหมอออกกำลังกายตอนเช้าแล้วต่อจากหมอคือหมอเอมมี่หมอจำเป็นจะต้องมีรูปลักษณ์ที่เพอร์เฟกต์จริงๆหรอหมอก็คือคนแต่ก่อนเนี่ยผมทำเรื่องรายการเพศศึกษาของเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะดุผมว่าเนี่ยเสียศักดิ์ศรีความเป็นหมอหมดเลยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาติลงหนังสือพิมพ์3 วัน 3 คืนขอบคุณไปว่าขอบคุณนะที่ทำให้ดังอยู่ดีๆบางคนบอกอาจารย์สอนนิวทริชั่นทำไมอาจารย์กินช็อกโกแลตลาวากินชิมยาอันนี้คอนเซปต์อาจารย์คืออยากกินต้องได้กินอย่างมีสติอยากรู้จังเลยว่าอาจารย์ดูแลตัวเองยังไงให้ดูหนุ่มสุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะเคล็ดลับที่ไม่เคยมีใครบอกคือแมวหมาผมมันนอนตอน3 ทุ่มผมต้องนอนพร้อมเขานะผมตื่นตี 5อุ้มแมวจูงหมาเดินเล่นในหมู่บ้านทั้งร่างกายจิตใจดีต้องมี6 อ่างที่1คือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่2ของ Six Roundtable เจนรัตติพันธ์พันพินิจค่ะใน EP นี้นะคะเช่นเคยเราได้รับเกียรติจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด4ท่านนะคะที่เคยมาให้ความรู้ในพอดแคสต์ Ask Doctor และ Doctor's Talk แล้วในวันนี้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องสุขภาพกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ EP แรกของเราสนุกมากๆและดุเดือดมากๆนะคะสามารถย้อนชมได้แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยได้ยินมาก่อนต้องยอมรับเลยนะคะว่าช่วงหลังมาการทำคอนเทนต์สุขภาพเนี่ยตามมาด้วยดราม่ามากมายหมอหลายท่านโดนว่าแรงๆแต่เราไม่เคยได้ยินเลยว่าเมื่อคุณหมอได้รับคอมเมนต์เหล่านั้นมีความรู้สึกยังไงเห็นด้วยหรือเห็นต่างอย่างไรและคุณหมอทั้งหลายที่มาให้คำแนะนำสู่ประชาชนว่าควรดูแลสุขภาพยังไงแล้วตัวเองล่ะดูแลการกินการนอนหรือสุขภาพตัวเองอย่างไรวันนี้เจนเลยรวบรวมคำถามมาคุยกันในวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถามนะคะเจนขอแนะนำคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์พันศักดิ์สุกระฤกษ์สูตินารีแพทย์อาจารย์เอกราชบำรุงพืชผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการหมอเอมมี่เอมออนภัทรมงคลการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันและหมอจิมมี่สุทธิพจน์ภัทรมงคลการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันค่ะในช่องของเราอะค่ะหลายๆ EP จะพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักหรือว่าเรื่องอาหารการกินนะคะโดยเฉพาะรายการ Doctor's Talk นะคะที่มีพิธีกรหลักหรือว่าโฮสต์เนี่ยเป็นหมอจิมมี่แล้วก็หมอเอมมี่นะคะแล้วก็เวลาหมอเอมมี่พูดถึงเรื่องอาหารการกินคำแนะนำต่างๆเนี่ยมักตามมาด้วยคอมเมนต์บูลลี่อย่างเช่นดูหุ่นหมอสิถ้าหมอหุ่นดีกว่านี้จะดูน่าเชื่อถือกว่านี้นะหรือว่าก่อนที่หมอจะสอนคนอื่นควรปฏิบัติให้ได้เองก่อนไหมคอมเมนต์แบบนี้เห็นมาตลอดเลยอยากจะถามหมอเอมมี่ว่าเวลาเราเจอคอมเมนต์แบบนี้รู้สึกยังไงคะจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้งดีใจแล้วก็เสียใจดีใจก็เพราะว่าคนดูช่องเรานี่ใช่ไหมเขาสนใจกับสิ่งที่เราพูดไปแล้วเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แต่ว่าคนก็แอบสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติมันเป็นประโยชน์จริงๆแล้วทำไมคนที่พูดออกมาถึงยังแบบอาจจะมีรูปร่างแบบนี้คนอาจจะไม่เข้าใจเพราะต้องเข้าใจก่อนว่าคนเราส่วนใหญ่ก็จะแบบมีไอเดียลในจิตใจมีไอดอลหรือว่าอาจจะต้องเป็นหุ่นดีรูปร่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เลยคิดว่าหมออาจจะต้องเป็นแบบนั้นคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าของเราเองเนี่ยอย่างของตัวหมอเอมมี่เองเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปเราก็ปฏิบัตินะไม่ใช่เราไม่ปฏิบัติแต่เนื่องจากว่าเราก็มีปัญหาสุขภาพของคนเป็นหมอเองเหมือนกันไม่ใช่ว่าหมอทุกคนจะต้องแบบแข็งแรงได้ 100% ถึงจะมาออกให้คำอธิบายคนไข้เนื่องจากว่าของตัวหมอเองเนี่ยก็จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพวกภูมิแพ้ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะเนาะเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กบอกก่อนเด็กๆนี่คือแบบผื่นขึ้นเต็มตัวเลยถ้าอากาศมาอย่างนี้ PM มานะไม่รอดแน่นอนนะคะเนาะอันดับที่2ก็คือมีปัญหาเรื่อง food sensitivity ค่อนข้างเยอะค่ะก็คืออย่างที่เราคุยไปเอพิโซดที่แล้วอาหารมันดีนะแต่ต้องดูด้วยว่าสภาพร่างกายของเราเหมาะกับอาหารชนิดนั้นๆไหมแล้วเมื่อสมัยก่อนถ้าย้อนไปแบบ 20-30 ปีที่แล้วคนไม่ค่อยมีความรู้ถูกไหมคะเรื่องอาหารการกินเราก็กินที่คนบอกว่ามันดีนั่นแหละแต่มันไม่เหมาะกับเราไงนะคะเราไม่ว่าจะเป็นแบบท้องเสียบ่อยอะไรเงี้ยค่ะปวดท้องบ่อยอะไรบ่อยอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หมอมีปัญหาเรื่องสุขภาพในเรื่องของลำไส้ระบบการย่อยที่ไม่ค่อยโอเคอย่างนมเนี่ยหมอแตะไม่ได้เลยแตะปุ๊บเข้าห้องน้ำทันทีแตะปุ๊บบอกว่ากินไปแป๊บนึงแบบเหมือนจะคันตามตัวทันทีอะไรเงี้ยถ้าเรามีปัญหาเรื่องนมก็ค่อนข้างเยอะแต่สมัยก่อนเนี่ยเราโดนเลี้ยงมาว่าต้องกินนม
ถ้าไม่กินนมเราไม่สูงไงคุณแม่ก็ป้อนด้วยนมวันหนึ่ง1 แก้ว 2 แก้วไปโรงเรียนก็กินอีกอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นปัญหาของเราว่าเรากินไม่ได้ก็เลยทำให้เราเป็นเด็กที่ค่อนข้างชับบี้มาตั้งแต่เด็กแต่ก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วพอโตมาเนี่ยค่ะก็ยังมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิงอีกเงี้ยตัวหมอเองมีปัญหาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้อในมดลูกนะคะที่แบบต้องคอยดูแลเนาะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนผู้ชายในของผู้หญิงเองค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยทำให้เราน้ำหนักขึ้นง่ายกว่าคนทั่วไปต้องบอกก่อนว่ากว่าจะมาสุขภาพขนาดนี้ต้องดูแลมากกว่าคนทั่วไปเยอะเพราะบอกแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินที่ต้องปรับเปลี่ยนการนอนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเรียนแพทย์ทุกคนรู้ค่ะเนาะว่าเราจะต้องอยู่เวรเนี่ยค่ะแล้วก็บางคืนไม่ได้นอนอย่างเงี้ยอย่างสมัยก่อนตอนเป็นอินเทอร์เนี่ยก็คือมี30 วันเนาะขึ้นเวร15-14 วันอะก็คือแปลว่าครึ่งเดือนไม่ได้นอน นะคะเนาะแล้วก็เป็นคนที่เวรค่อนข้างเยินก็คือคนไข้ค่อนข้างเยอะมากลางคืนค่อนข้างบ่อยคราวนี้สมัยตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องแบบตาอักเสบบ่อยมากเลยไปหาคุณหมอมาเขาบอกว่าเราเป็นแบบโรคแพ้ภูมิชิด1ขึ้นตาตัวเองไม่มียารักษานะเธอก็ใช้ยาหยดตาสเตียรอยด์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคราวนี้เราก็ต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะถ้าเราสุขภาพแบบเนี้ยเราจะไปดูแลคนอื่นเขาได้ไหมเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนตัวเองว่าการที่จะอยู่เวรอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้วนะเพราะเราขาดการนอนไม่ได้เราขาดการพักผ่อนไม่ได้อาหารการกินเราต้องกินให้ถึงนะเพราะว่าถ้าเป็นหมอในโรงพยาบาลค่ะทุกคนเข้าใจว่าบางทีแบบคนไข้ตรวจ40 คนเรายังตรวจไม่เสร็จเลยอะเราก็จะขาดการกินอาหารที่เรามีปัญหาอยู่แล้วเนี้ยก็ไม่ได้แล้วก็ต้องเลยมาดูแลสุขภาพตัวเองพอเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี้ยไอ้พวกตาแดงก็ค่อยๆหายไปเหมือนกันเนาะแล้วก็สุดท้ายเรื่องการออกกำลังกายเนาะก็ต้องถามหมอจีนเป็นคนฟอร์สให้หมอออกกำลังกาย ออกกำลังกายเนี่ยบอกเลยว่าออกทุกเช้าก่อนเกือบทุกเช้าก่อนทำงานก็คืออย่างน้อยออกแบบ4 วันต่อสัปดาห์ต้องออกค่ะไม่ใช่ไม่ออกนะอาหารการกินก็ต้องดูนะแต่ว่าณตอนนี้ทำได้แค่นี้อยู่นะคะแต่ก็คือต้องบอกว่าสุขภาพของตัวเองก็ดีขึ้นกว่าสมัยก่อนแล้วแต่มันก็อาจจะต้องมีอะไรให้เราค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าความรู้ใหม่ๆมันก็มาขึ้นเรื่อยๆค่ะฉะนั้นก็คือรู้สึกดีใจที่คนมาดูรายการแต่ก็แอบเสียใจนิดหน่อยว่าที่เราอาจจะไม่ได้เป็นไอดอลของเขาแต่เราก็เข้าใจได้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้สวยเหมือนยาย่าเนาะเนาะนะคะแล้วก็เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมี expectation หรือความคาดหวังว่าหมออาจจะต้องสวยเหมือนพิธีกรอาจจะต้องสวยเหมือนดาราแต่เผอิญหมอเป็นหมอไงเนาะนะคะแล้วเราก็มีหน้าที่ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก็อยากจะพูดเรื่องคำว่าหมอเป็นหมอนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะอย่างเวลาเห็นคอมเมนต์เนี่ยเหล่านี้ค่ะคือเจนอะอยากตอบกลับมากเลยอะคือเพราะว่าสังคมไทยเราค่อนข้างยึดติดเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมคะแต่อยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามดูแล้วถามตัวเองดูจริงๆว่าหมอจำเป็นจะต้องมีรูปลักษณ์ที่เพอร์เฟกต์หรือว่าที่ดูดีขนาดนั้นจริงๆหรอโค้ชนักกีฬาที่สามารถเทรนนักกีฬาให้ได้แชมป์โลกเนี่ยเขาต้องเล่นเก่งเท่านักกีฬาไหมหรือจริงๆเขาแค่สอนเก่งเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วหรือว่าครูสอนการแสดงเขาต้องหน้าตาดีเหมือนนักแสดงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่แล้วหมอที่เก่งแล้วรักษาพ่อแม่เราหายจากโรคร้ายได้เนี่ยจะต้องรูปลักษณ์หน้าตาดีจริงๆหรอเลยอยากให้ทุกคนนะคะเวลาคอมเมนต์อาจจะลองมีเมตตาเนาะแล้วทุกคนมีสตอรี่ของตัวเองอย่างวันนี้เจนรู้จักหมอเอมมี่มาสักพักนึงแต่ก็เพิ่งมารู้รายละเอียดถึงปัญหาสุขภาพที่เธอก็สู้มานะกว่าจะมีวันนี้แล้วที่เธอปฏิบัตินะก่อนที่จะไปเข้าคลินิกทุกเช้าก็จะไปออกกำลังกายเนาะแล้วก็ดูแลอาหารการกินก็ตามที่ตัวเองสอนนั่นแหละแต่ว่าดูแลในลิมิตของตัวเองแล้วก่อนหน้านี้ค่ะจริงๆเรามีถ่ายพอดแคสต์กันเรื่อยๆเนาะมีอยู่ช่วงนึงตอนแรกอ่ะจะพักถ่ายทำด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนหมอเอมมี่ต้องไปผ่าก้อนเนื้อแต่เธอก็รักษาตัวเองส่วนก้อนเนื้อมันเล็กลงแล้วมันไม่ต้องผ่าแล้วเธอก็เอาความรู้เหล่านี้แหละที่รักษาตัวเองอ่ะมาแชร์ให้ทุกคนฟังแต่หลายๆคนกลับตัดสินเพียงเพราะหน้าตาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราทำไมไม่หุ่นผอมล่ะพูดเรื่องลดน้ำหนักก็ฉันสอนหลักการและวิธีที่มันใช้ได้ก็เลยอยากจะพูดถึงบริบทของความเป็นหมอนะคะโดยเฉพาะอยากจะถามอาจารย์พันศักดิ์เหมือนกันเพราะว่าบริบทของความเป็นหมอมันเปลี่ยนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วหมอคือหมอจะให้ความรู้ก็ต่อเมื่อเรานั่งตรวจคนไข้แล้วคนไข้ถามใช่ไหมคะเราก็จะโอเคแชร์ประสบการณ์หรือว่าอธิบายว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ว่าทุกวันนี้สื่อเปลี่ยนไปคุณหมอออกมาให้ความรู้ให้ข้อมูลมากมายนะคะและมักตามมาด้วยความคาดหวังหลายๆคอมเมนต์จะบอกว่าทำไมคุณหมอควบกล้ำไม่ชัดเลยทำไมคุณหมอพูดช้าจังเลยน่าเบื่อทำไมคุณหมอพูดเร็วทำไมไทยคำอังกฤษคำก็เลยอยากรู้ว่าคุณหมอที่อยู่ดีๆจะต้องมามีบริบทใหม่แล้วต้องมาเจอกับการคาดหวังมากขนาดนี้รู้สึกยังไงคะที่จริงเรื่องของการใช้คำศัพท์
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแรกๆที่เราเริ่มทำการพอดแคสต์เนี่ยคือเราก็เป็นหมอคุยกับหมอเราอาจจะมีความเคยชินนะครับเนาะในการใช้คำศัพท์แพทย์หรือว่าในการใช้คำศัพท์ที่หมอเข้าใจกันเองหรือนักวิชาการเข้าใจนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะได้เรียนรู้เพราะจากคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยทำไมพูดเร็วจังทำไมใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษทำไมใช้คำศัพท์แพทย์ตลอดอันนี้ดีนะครับคือหมอก็จะได้เรียนรู้ไปเองด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมาสอนหนังสือหรือการที่เราจะเป็นสื่อเนี่ยเราต้องให้คนอื่นส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไม่เข้าใจคำศัพท์แพทย์เราต้องพยายามอธิบายให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่หมอก็ฟังแล้วแบบมันจริงๆเราควรค่อยๆปรับตัวเราเองนะครับเนาะเราจะเห็นว่าEP แรกเนี่ยโอ้โหรัวเลยนะครับเนาะแต่พอหลังๆหมอก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นพูดช้าให้มากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยหลายๆคนสามารถเข้าใจได้ไม่ใช่แค่นักวิชาการเท่านั้นแต่ว่าคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านทางการแพทย์เลยก็สามารถเอาไปใช้เอาไปทำให้สุขภาพร่างกายของเราดีมากขึ้นคราวนี้เรื่องของคำควบกล้ำอันนี้ต้องบอกจริงๆว่ามันยากมากสำหรับผม มันยากจริงๆคือหมอก็อยากแบบพูดชัดเหมือนนักข่าวเหมือนพิธีกรเนาะแบบรอเรือรอลิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งลืมตัวจริงอันนี้ที่ผมบอกลืมตัวจริงๆคือการพูดเราอาจจะไม่ได้ชัดสักขนาดนั้นนะครับอันนี้หมออาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้นในการใช้ภาษาไทยที่มันเหมาะสมแล้วก็บรรยายได้ดีมากขึ้นละกันแล้วทีนี้อยากฟังผู้ใหญ่บ้างที่อยู่มานานแล้วที่อาจจะ ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยแล้วตอนนี้มันก็นะคะพอมันเป็นสื่อที่สามารถออกไปสู่วงกว้างนะคะโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ยังไงคือคนสามารถดูสามารถคอมเมนต์ได้หมดแล้วก็มักตามมาด้วยการคาดหวังอาจารย์พันศักดิ์มีความคิดเห็นยังไงบ้างแล้วก็อาจารย์เอกราชด้วยค่ะผมกำลังจะพูดถึงเรื่องความคาดหวังเลยว่าเวลาคนชมคนที่ออกมาในสื่อเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะเห็นอย่างหนึ่งและบางทีที่ออกมามันไม่เหมือนที่เขาเห็นเขาก็อยากจะสื่อไปว่าทำไมคุณไม่เป็นอย่างที่ฉันเห็นบ้างอันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ก่อนเพียงแต่ว่าทักษะในการสื่อสารคนเราเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันบางคนนี่เขาติเพื่อก่อแต่บางคนจริงๆอยากจะติเพื่อก่อแต่กลายเป็นติเพื่อทำร้ายเพราะว่าใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนึกไหมครับเช่นเห็นไหมว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยผมทำเรื่องในการเพศศึกษาของเด็กๆเนี่ยเห็นว่าเด็กๆฟังเยอะมากนึกออกไหมแล้วก็เวลาไปเจอผู้ใหญ่ก็จะดุผมว่าเนี่ยไปเล่นกับเด็กได้ยังไงเป็นผู้ใหญ่แบบนี้เนี่ยเสียศักดิ์ศรีความเป็นหมอหมดเลยนี่โดนอีกมุมหนึ่งโดนหมอด้วยกันด่าว่าลงไปพูดภาษาชาวบ้านได้ยังไงแต่ก็ทั้งมีอาจารย์บางท่านก็ช่วยเถียงแทนให้ว่าเพราะว่าผู้ใหญ่เราไปว่าเด็กเขาแบบนี้เด็กเขาเลยไม่คุยด้วยใช่ไหมอันนี้มันก็จึงต้องนั่งมองว่าที่จริงแล้วถ้าเกิดผมมองแบบกลางๆเพราะผ่านมาเยอะถ้าเราอยากจะสื่อสารใครเพื่อให้เขาถือปฏิบัติเนี่ยเราควรจะสื่อสารในทางที่เขาเรียกว่าสร้างสรรค์เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยลองนึกสิครับอย่างเราเงี้ยเราไปว่าอะไรเขาจะมาไหมครับไม่มาแล้วเขาจะทำตามเราไหมครับไม่ทำใช่ไหมครับเนี่ยเราอย่าไปยกเรื่องนี้ยกมาบางทีเคยมีเพื่อนที่รู้จักกันถามว่าทำไมลูกชายเธอชอบไปหาเธอบ่อยเลยสั่งให้ทำอะไรก็ทำกินข้าวด้วยบ้านฉันมาไม่เห็นเขาไม่อยากจะมาแล้วตามเลยก็เกิดเรื่องผมถามว่าแล้วทำอะไรเวลาเขามาก็ต้องติเขาว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีผมถามว่าถ้าเป็นตัวเราจะไปไหมนี่ก็อยากจะฝากคนที่อยากจะติเพื่อก่อทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าเวลาจะตินะติให้สร้างสรรค์คนฟังเขาก็จะได้ฟังแล้วมีกำลังใจที่จะทำต่อเพราะถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะให้กำลังใจคนที่อยากจะทำเรื่องที่ดีๆให้สังคมแล้วเราก็จะเสียคนแบบนี้ไปเรื่อยๆและถ้าพูดถึงเรื่องในช่างสังเกตก็คือในสังคมเนี่ยจะต้องมีคนเห็นแตกต่างกันทั้งนั้นแต่เนื่องจากว่าเราไปเชื่อตามคนที่ใช้ความดุร้ายใช้ความไม่เป็นมิตรที่สื่อกันทำซะจนติดเลยติดแบบนั้นไปบางทีเขาออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราจะเขาเรียกว่าพูดถึงใครนี่ให้เราเขาเรียกว่าตั้งสติก่อนเวลาตั้งสติแล้วมันก็จะเกิดเมตตาอย่างที่คุณเจนว่านะครับนี่เนี่ย2 คนสมัยก่อนเป็นลูกศิษย์ผมนะและแต่ละปีก็จะมีลูกศิษย์มาดูงานเป็นประจำมันก็จะมีอย่างที่หุ่นเพอร์เฟกต์หุ่นไม่ค่อยจะอะไรหน่อยอะไรต่างๆ2 คนเวลาอาจารย์จะติก็จะติเพื่อก่อว่าเป็นยังไงเธอแต่ที่บอกว่านี่เธอแย่มากเลยก็ถามมันเป็นยังไงทำไมอะไรยังไงเสร็จแล้วพอเขาบอกเป็นไงแล้วใช่ถ้าปรับอย่างนี้สิเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าครูรู้แล้วที่เขาทำมันไม่ดีตรงนี้
คุณก็บอกเขาที่ดีคุณจะทำยังไงแต่สังเกตไหมคนส่วนใหญ่ไม่บอกว่าที่ทำดียังไงบอกที่คุณทำเร็วแล้วไม่บอกวิธีแก้ด้วยนะเพราะฉะนั้นไอ้แบบเนี้ยมันก็เลยทำให้หลายต่อหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าหมดกำลังใจจริงๆมองเอมมี่อะไรเนี่ยเห็นไหมเขาน่ารักเขาตอบแบบน่ารักเขาตอบแบบสร้างสรรค์เขาไม่ได้ตอบอย่างอะไรต่างๆพวกนี้นี่ก็คือแสดงให้เห็นว่าเวลาเป็นหมอเนี่ยคนก็คาดหวังว่าหมอจะต้องไม่ระเบิดอารมณ์ไม่อะไรต่างๆแล้วก็อะไรต่างๆหมดเนี่ยจนกระทั่งบางครั้งบางคราเราก็กดดันที่หมอเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมนั่งมองว่าถ้าเราจะให้สังคมเราเนี่ยเขาเรียกว่าเดินทางไปทางที่ดีเนี่ยเรื่องตินี่ต้องติได้อย่างตะกี้จิมมี่เขาบอกว่าเขาพูดเร็วผมก็รู้ทำไมก่อนผมทำรายการใหม่ๆอายุเท่าเขาผมก็พูดเร็วคนเขาก็ติมาแต่มันอาจจะดีนิดนึงครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาติลงหนังสือพิมพ์เพราะอย่างอื่นมันไม่มาเขาติลงหนังสือพิมพ์นะแล้วหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นกระบอกเสียงเพราะนั้นเวลาเราคุยเราก็คุยคนเดียวเวลาเขาติมาเราก็โทรศัพท์ไปคุยว่าขอบคุณที่ติเราเป็นอย่างงี้อีกวันเขาก็แก้ข่าวให้อันนี้ก็โอเคไม่ว่ากันน่ารักใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวนี้มันมาจากไหนไม่รู้ร้อยพ่อพันแม่แล้วเกลียนคีย์บอร์ดเยอะแล้วเกินนะเราก็จะโดนบูลลี่แบบนี้เยอะนะครับแล้วอาจารย์เอกราชล่ะครับ ผม เรามองเห็นประเด็นนี้ว่ายังไงคะ คือในมุมมองของอาจารย์เนาะอาจารย์มองว่าเราควรจะมองที่ message คือ key message หรือ content ที่คุณหมอเนี่ยหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยให้องค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์มากกว่าที่จะยึดติดที่ตัวบุคคลเพราะในแต่ละบุคคลเนี่ยเขามีบริบทในการใช้ชีวิตหรือสุขภาพเนี่ยที่มันแตกต่างกันไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เราไปตัดสินที่ตัวเขาเนาะเพราะว่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยหมอก็คือคนฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็มีบริบทในการใช้ชีวิตนะคืออยากให้มองในมุมที่ว่าเนี่ยสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสื่อสารเนี่ยเรารับมาเนี่ยปรับใช้ในการที่เอาไปใช้ปรับปรุงภาวะสุขภาพดูแลสุขภาพเราอย่างไรได้มากกว่าที่จะไปยึดติดภาพลักษณ์นะเปรียบง่ายๆเนี่ยเรานับถือพุทธศาสนาเนาะอาจารย์ก็แบบฟังคำสอนของพระรูปนู้นรูปนี้คำสอนเนี่ยโหดีมากเลยแล้วเอามาใช้ทำให้ชีวิตเนี่ยเรามีทุกข์น้อยลงมีความสุขมีแนวทางในการดำเนินชีวิตมากขึ้นแต่ถามว่าพระท่านเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามแนวทางไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงนะแต่ไม่รู้อาจารย์มองแล้วว่าอย่างน้อยเรามองในทิศสร้างสรรค์อย่างอาจารย์หมอพันศักดิ์ท่านว่าคือเรามองแล้วว่าเรารับคำสอนของพระมาโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าท่านปฏิบัติยังไงแต่เรารู้ว่าสิ่งที่ท่านบอกเราเนี่ยแล้วเราเอามาใช้เนี่ยมันเกิดประโยชน์กับชีวิตที่ดีขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นคืออาจารย์มองในมุมนี้มากกว่าที่จะไปยึดติดว่าทำไมท่านปฏิบัติอย่างนี้ท่านทำอย่างนั้นไม่รู้ว่าเรารู้ว่าคำสอนท่านดีแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นอันนี้ครับคือสิ่งสำคัญแล้วจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าอย่างเราจะอยู่กับใครเนี่ยให้ยืนยาวและมีความสุขเนี่ยมันต้องมองเห็นความดีของกันและกันสังเกตไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะพูดกันว่าสามีภรรยาซึ่งอยู่กันจนเฒ่าจนแก่นั่นน่ะไม่ใช่มองไม่เห็นความไม่สวยไม่งามกันและกันแต่เห็นก็เหมือนไม่เห็นเพราะเห็นแต่ความดีของกันและกันแต่ในขณะที่ยุคนี้เนี่ยบางทียังเห็นความหล่อความสวยแต่เห็นก็เหมือนไม่เห็นเพราะเห็นแต่ความไม่ดีของกันและกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกมองสิ่งดีแล้วตัวเราเนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่ดีเพราะถ้าเรามองสิ่งที่ไม่ดีตัวเราก็จะไม่ดีนะครับความจริงจะที่หมายให้ฟังจะออกโทรทัศน์ไม่ออกโทรทัศน์เวลาแต่เรื่องนี้มันต้องให้เข้าใจว่าเวลาคนจะติเนี่ยมีหลายอย่าง1ติแบบสร้างสรรค์2ติเพื่อทำลายนะครับทีนี้จะพูดกรณีหลังว่าติเพื่อทำลายบางทีเสียผลประโยชน์บางทีอะไรต่างๆหรือมีคนสั่งให้มาติในกรณีต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนแต่จะไม่ได้พูดนะฉะนั้นเนี่ยครับส่วนใหญ่คุณหมอทั้งหลายถ้าผมสอนผมก็จะสอนแบบนี้ว่าถ้าเขาว่าอะไรเราก็ปล่อยให้เขาว่าไปแต่เราต้องไม่ท้อถอยที่จะทำความดีรุ่นนี้ทันไหมทันสมัยผมทำรายการเพศศึกษารุ่นแรกๆใช่หนูเคยเห็นเคยเห็นไหมว่าเขาเขียนด่าลงหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่3 วัน 3 คืนอันนั้นไม่เห็นเคยเห็นไหมแล้วหลังจากนั้นคนดูกันใหญ่ว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะและก็เลยขอบคุณไปว่าขอบคุณนะที่ทำให้ดังอยู่ได้กระแสดีซึ่งเรื่องนั้นก็คือโดนด่า3 วัน 3 คืนนะลงหนังสือฉบับใหญ่นะผมก็ทำไงดีผมก็ไปหาอาจารย์ผมว่าผมควรจะทำต่อไปไหม
อาจารย์ก็บอกว่าทำไปเถอะถ้าเธอคิดว่าที่เธอทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเธออย่าไปสนใจเรื่องพวกนั้นแต่เธอต้องทำแต่เธอไม่ต้องไปว่าเขาคืนเพราะอาจอย่างหมอไม่เห็นเธอก็ทำเธอไปเนี่ยเพราะนั้นหลักการเนี่ยก็เป็นหลักการที่ครูแพทย์สอนมาเรื่อยๆเพราะว่าแพทย์บางทีก็โดนคนไข้ต่อว่าต่อหน้าต่อตาเพราะบางทีที่ทำเนี่ยอาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจนะครับเพราะฉะนั้นแพทย์ทั้งหลายก็เลยต้องมีประสานพยายามทำให้ถูกต้องและถูกใจด้วยนะครับนะซึ่งก็อยากจะฝากคนทั่วไปว่าบางครั้งบางคราคุณหมอทั้งหลายทำงานหนักก็เหนื่อยเหมือนกันนะเวลาเราเหนื่อยเราอย่างไรนั่นเลยโดยเฉพาะคุณหมอที่ห้องฉุกเฉินนะอยากจะให้ฝากทุกคนเวลาไปหาคุณหมอที่ห้องฉุกเฉินนะมีเมตตาคุณหมอบ้างเพราะคุณหมอทำงานหนักเหลือเกินนะครับนะก็ให้เมตตาหน่อยก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับทุกๆครั้งที่อ่านคอมเมนต์อย่างที่เราเป็นพิธีกรกัน2คนถูกไหมครับก็จะเห็นคอมเมนต์ว่าหมอเอมมี่แบบนู้นแบบนี้มันไม่มีชื่อเราเลยทำไมมีแต่หมอเอมมี่แล้วเรามองดูว่าทุกครั้งที่เขามีการบูลลี่พวกนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะเขายังไม่รู้จักหมอเอมมี่ซะด้วยซ้ำว่าจริงๆเราเป็นน้องชายของหมอเอมมี่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นน้องชายเนาะคือเราเห็นว่าหมอเอมมี่เขาตั้งใจในการดูแลสุขภาพมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไปยิมหมอออกกำลังกายตอนเช้าแล้วต่อจากหมอคือหมอเอมมี่แล้วทุกๆครั้งเราจะเจอกันที่ยิมเรื่องของอาหารการกินทุกอย่างเรื่องของการนอนเราพยายามปรับให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราให้มากที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อยากทำพอดแคสต์เราอยากเอาข้อมูลที่เราเรียนมาไม่ว่าได้จากศาสตราจารย์ทั้ง2คนเราอยากมาเผยแพร่ให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจก็เลยคิดว่าทุกๆครั้งที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจในตัวของหมอเอมมี่แต่ผมอ่ะเป็นน้องชายหมอเอมมี่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าหมอเอมมี่จริงๆเขาเป็นคนแบบไหนบางครั้งคอมเมนต์พวกนี้เราก็เลยไม่ได้ว่าเป็นว่าไม่ใส่ใจนะแต่ว่าเป็นการที่ว่าเราได้เห็นมุมมองหลายๆคนว่าเขามีติเขามีชมนะแต่ว่าบางครั้งก็อยากให้เมตตามากกว่านี้ละกันเพราะเราทั้ง2คนก็พยายามอยากจะมาให้ความรู้อยากทำพอดแคสต์ให้หลายคนดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้นนั่นเองจริงๆก็ต้องนั่งมองนะอย่างคุณหมอ2ท่านเนี่ยก็คือเวลาเป็นอาจารย์เนี่ยต้องดูแลว่าลูกศิษย์เราเป็นฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรมถ้าเป็นอาจารย์แต่ท่านต้องเข้าใจนะเพราะว่าในความเห็นของผมถ้าใครมองว่าเป็นผู้ผ่านโรคมาเยอะเนี่ยผมว่าลูกศิษย์ผม2คนเนี่ยเป็นฝ่ายธรรมะแล้วเราจะสังเกตเห็นไหมว่าฝ่ายธรรมะมักจะโดนบูลลี่ฝ่ายอธรรมไม่ค่อยมีใครกล้าบูลลี่เท่าไหร่นะที่ฝ่ายธรรมะที่เขาอยู่แบบอยากเอาของอยากให้เขาเนี่ยนะที่ถามว่าทำไมผมพูดคำนี้เพราะผมเคยโดนฟังคำนี้มาก่อนอาจารย์ผมบอกผมมันอย่างนี้เลยว่าพันศักดิ์ถ้าเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีแล้วใครเขาจะว่าอะไรเราก็ทำสิ่งที่ดีเราต่อไปเถอะเพราะเขาคงยังไม่เห็นเราตลอดแต่เราต้องมีกำลังใจนะคือสิ่งที่ดีคืออย่างนี้ครับถ้าเรามีครูแล้วครูบอกเรามักจะเชื่อเมื่อครูบอกว่าเราเป็นคนดีเนี่ยครูเขาไม่ยอมบอกถ้าเราไม่ดีนะครับคือเราเคยสังเกตไหมผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไม่ดีผู้ใหญ่ก็เฉยๆเขานั่งไม่รู้ไม่ชี้แต่ถ้าดีเขาต้องบอกว่าลูกศิษย์เขาดีเวลาใครจะรับลูกศิษย์ผมถ้าผมไม่ตอบอะไรก็คิดตัวเอง ต้องเริ่มคิดหนักนิดนึง แต่ถ้าผมตอบลูกศิษย์คนนี้ผมดีนะคุณต้องรับนะไม่แต่ก็อยากบอกว่าถึงแบบจะมีคอมเมนต์ไม่ดีมาเยอะแยะค่ะแต่พอเราเจอคนไข้จริงๆอ่ะคนไข้ที่มาหาก็คือจะมีคนไข้ที่ดูพอดแคสต์ของเราด้วยเหมือนกันซึ่งเราก็จะรู้ว่าคนไข้เราเขาเอาไปปฏิบัติได้จริงๆนะชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆนะแล้วเขาก็พาคุณพ่อคุณแม่มาบ้างหรือเขาก็แบบอาจจะมาปรึกษาเราเองว่าทำให้เมสเสจเราที่เราทำเนี่ยเราได้ช่วยเหลือคนจริงๆทำให้เขาแบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะญาติเขาดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าสิ่งที่เราทำมันก็มีประโยชน์อย่างที่อาจารย์บอกไปอะค่ะโดยในมุมของคนธรรมดาที่ไม่ใช่หมอเนาะเราก็จะคิดว่าหมอคือเก่งที่สุดต้องรู้ทุกอย่างต้องดีทุกอย่างแต่จริงๆแล้วหมอก็คือมนุษย์ที่ก็มีเรื่องที่ต้องพัฒนาแล้วก็เรื่องที่ต้องเรียนรู้แล้วก็อาจจะมีความเจ็บป่วยที่เคยผ่านมาอย่างเช่นหมอเอมมี่อะไรอย่างนี้นะคะก็เลยอยากจะถามอาจารย์ท่านอื่นๆว่ากว่าเราจะมีวันนี้นะคะเราผ่านอาจจะมรสุมสุขภาพหรือว่าเรื่องใดๆก็ตามก่อนจะมีวันนี้ให้ผู้ชมได้ฟังบ้างไหมคะเอาสำหรับอาจารย์เอกราชก่อนแล้วกันเนาะคือโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยมีมรสุมสุขภาพอะไรอย่างที่บอกตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนะไม่เคยอ้วกไม่รู้รสชาติว่าเป็นยังไงไม่เคยเป็นลมแล้วไม่รู้ว่ามันวืบยังไงแล้วก็ไม่เคยแอดมิดนอนโรงพยาบาลมีแต่ไปเฝ้าไข้แล้ว3 สิ่งนี้แต่ขอไม่มีตลอดชีวิต3 อย่างนี้แล้วของตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้มีปัญหาสุขภาพใดๆนะครับแต่ว่าที่เจอเนี่ยคือประสบการณ์คือคุณพ่อคือคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นกลุ่ม
โรคเมตาบอลิกซินโดรมครบชุดเลยคืออ้วนมันดันดื้อมาหมดเลยแล้วก็ไปหาคุณหมอโรงพยาบาลก็ให้ยามาโอ้โหเป็นกำเลยกินแบบเยอะมากทั้งเบาหวานความดันก็ยาหลายตัวกินเป็นงูกินหางเลยนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงเกาต์อีกต่างหากเนาะคืออาจารย์สอนอยู่เนี่ยแบบที่บ้านโทรมาเลยว่าเฮ้ยเช้านี้ตื่นมาต้องหามพ่อไปส่งโรงพยาบาลเลยเพราะเหมือนแบบเกาต์กำเริบอาการไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคุณพ่อก็กินยาเยอะมากจนพอท้ายที่สุดปุ๊บเนี่ยขนาดเกษียณแล้วนะอายุ60แล้วตอนนั้นก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตอนนั้นมันยังไม่มีเรื่องของ IF ยังไม่มีเรื่องของไลฟ์สไตล์เมดิซินเวชศาสตร์วิถีชีวิตแต่สิ่งที่เขาเริ่มทำเนี่ยคือเริ่มลุกขึ้นมาออกกำลังกายปั่นจักรยานในวัย60แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินว่าตอนเย็นหลังพระอาทิตย์ตกดินไม่กินอะไรแล้วแล้วมีการทำแบบ IF โดยที่ไม่รู้แหละว่ามันคือ IF นะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดมีการเคลื่อนไหวร่างกายกิจกรรมทางกายอะไรต่างๆเนี่ยคือตามเสาหลักของเวชศาสตร์วิถีชีวิตเลยแหละนะครับในการบริหารจัดการแล้วคุณพ่อจะเป็นคนอารมณ์ดีคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยทั้งที่เป็นโรคเรื้อรังสารพัดเลยอย่างที่บอกเนาะพอท้ายที่สุดปุ๊บเนี่ยค่อยๆหยุดยาแต่ไม่ได้หยุดเองนะไปหาหมอแล้วคุณหมอค่อยๆปรับยาลดลงใช้เวลาไม่นานจากที่แบบโหพ่อเอวแบบตอนนั้นรู้สึกไม่ต่ำกว่า36จนทุกวันเนี้ยเหลือ29 30แล้วน้ำหนักก็ลดลงไปเยอะมากนะครับค่อยๆปรับเปลี่ยนแต่ใช้เวลาเป็นปีนะแล้วท้ายที่สุดปุ๊บยาเบาหวานความดันไขมันเกาต์อะไรไม่ต้องกินเลยปกติเลยเนี่ยคือตัวอย่างที่เราเห็นว่ามันมีการแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริงแล้วไม่ต้องใช้ยาแล้วก็นอนก็ไม่ได้นอนดึกอะไรนะครับออกกำลังกายมีกิจกรรมทางกายอะไรทุกอย่างพอท้ายที่สุดปุ๊บเนี่ยค่อยๆลดยาลงจนกลับสู่ปกติก็มีเครื่องวัดความดันเอาไว้วัดคอยมอนิเตอร์ผู้สูงอายุนะครับสิ่งสำคัญเลยคือไลฟ์สไตล์นี่แหละอาจารย์ว่าวิถีชีวิตนี่แหละเป็นยาที่ดีที่สุดที่เราสามารถที่จะค่อยๆปรับเปลี่ยนมันไม่ได้หักดิบทำทีเดียวเลยบางทีใช้เวลาเป็นปีจนทุกวันนี้คุณพ่ออาจารย์ทุกเย็นเนาะจะ70แล้วปั่นจักรยานวันละ 50-60 โลทุกวันเลยก็จะหยุดวันเสาร์หรืออาทิตย์แล้วก็เริ่มสำคัญบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอายุเยอะแล้ว60แล้วนะคือบอกเลยว่าแบบพรุ่งนี้ไม่สายที่จะเริ่มมาดูแลสุขภาพต่อให้เป็นผู้สูงอายุนะครับก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนได้แล้วก็จะทำให้คุณภาพชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นอายุยืนยาวขึ้นอย่างมีคุณภาพได้จริงๆอันนี้จริงๆก็เป็นเคสตัวอย่างอันนึงที่ดีมากๆเลยนะคะที่อาจจะเพราะว่าคุณพ่อมีลูกชายที่มีความรู้แต่จะบอกอะไรไหมเป็นแทบทุกบ้านไม่ฟังเชื่อสิถามแทบทุกบ้านไม่ฟังจนพาไปหาคุณหมอก็บอกอยู่ว่าเนี่ยลูกชายนะจบด็อกเตอร์ทางด้านนี้คนในบ้านเราหรือสามีภรรยากันพูดอะไรไม่ค่อยฟังเทคนิคคืออะไรรู้ไหมคะครับเปิดพอดแคสต์ค่ะนี่เราไม่ต้องฟังฉันหมอฟังหมอแต่เขาจะฟังเมื่ออาจารย์ไปถ่ายออกรายการแล้วเขาก็จะไปดูตามดูเพราะมีคนอื่นมานั่งคุยด้วยก็จะแบบค่อยๆเนียนฟังแล้วก็ได้รับข้อความไปงั้นเป็นประโยชน์มากเลยนะคะอันนี้รู้สึกเป็นเคสตัวอย่างที่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีพ่อแม่ที่อาจจะมีโรคเรื้อรังอะไรบางอย่างเนาะอย่างของอาจารย์ก็คือเขาดีขึ้นได้จริงๆนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีความรู้อะไรมากจริงๆการฟังพอดแคสต์ที่เราทำที่พวกเราตั้งใจทำมาเนี่ยก็น่าจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้จริงๆเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นโอเคอยู่ดีๆคุณพ่อเริ่มหันมาออกกำลังกายในวัย60พระอาทิตย์ตกเริ่มอย่างที่อาจารย์บอกอย่าไปกินเยอะนะแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะมันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยอย่างของตัวหมอเองเนี่ยหลายคนอาจจะว่าเฮ้ยหมอจิมมี่สุขภาพน่าจะแข็งแรงดีแต่กว่าจะสุขภาพแข็งแรงในวันนี้คือมันผ่านอะไรมาเยอะมากคือโชคดีว่าอย่างเหมือนอาจารย์เอกราชคือไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะครับแต่สมัยก่อนแบบตั้งแต่เป็นหมอมา10 กว่าปีเนี่ยคือพอเรามีความรู้เป็นหมอเฮ้ยปวดหัวกินยาแก้ปวดหัวปวดท้องเสียกินยาปฏิชีวนะสิเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะรักษายังไงแต่กินอย่างเงี้ยเยอะมากสมัยก่อนพอกินนู่นเป็นผื่นทานสเตียรอยด์ปวดหัวกินยาแล้วกินยาเยอะมากๆแล้วตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเราผอมนี่เราไม่เป็นโรคหรอกนะพอได้ไปเรียนรู้กับอาจารย์เราได้รู้คือการเป็นแพทย์เนี่ยเรารักษาคนเป็นแต่แพทย์รู้ไหมว่าแพทย์ส่วนใหญ่รักษาตัวเองไม่เป็นพอไปเรียนกับอาจารย์เรารู้ว่า
การให้ยาคนไข้โอเคเราระงับอาการเราพยายามช่วยเขาแต่จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปเรื่องของเบสิกเรื่องของไลฟ์สไตล์การกินการนอนแพทย์ไม่เคยรู้เลยไม่มีโรงเรียนแพทย์ไม่เคยสอนนะว่าต้องกินยังไงทำ IF ยังไงนอนยังไงให้มีสุขภาพลดความเครียดยังไงไม่มีแต่ว่าให้เครียดแล้วก็ไปหาหมอจิตเวชกินยาคลายเครียดอันเนี้ยเราทำเป็นแต่เราลดความเครียดไม่เป็น relationship สัมพันธ์อย่างเงี้ยเราทำไม่เป็นคือแล้วเราตรวจไปตรวจเลือดดีกว่าค่าตับค่าไตไขมันปกติไม่เป็นโรคอยู่แล้วแต่พอไปตรวจเชิงลึกมากกว่านั้นพัง ลำไส้พังฮอร์โมนพังทุกอย่างพังหมดเลยแต่ด้วยความว่าเราอาจจะยังเด็กอยู่หรือเปล่ามันเลยยังไม่แสดงอาการออกมาสักขนาดนั้นคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ยเมื่อย้อนกลับไป5ปีก่อนเพิ่งได้รู้จักกับอาจารย์เนี่ยถ้าเราไม่ยอมปรับเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นน่ะตอนนี้อาจจะเป็นโรคไปแล้วก็ได้เลยตั้งแต่5ปีที่ผ่านมาคือเราเปลี่ยนทุกอย่างเลยเรื่องของการนอนออกกำลังกายมากขึ้นก็เลยเข้าใจว่าพอลำไส้เราดีขึ้นฮอร์โมนเราดีขึ้นไลฟ์สไตล์ที่เราดีขึ้นหมอนอน3 ทุ่มเนาะ หมอนอน3 ทุ่มคือถ้าเพื่อนชวน4 ทุ่มบอกว่า4 ทุ่มคืออะไร 4 ทุ่มคือนอนแล้วแล้วตื่นมาออกกำลังกายก็เลยทำให้สุขภาพตอนนี้เรียกว่าดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลยครับโหขอบคุณมากที่มาแบ่งปันเพราะว่าถ้าไม่เล่านี่คือดูไม่ออกเลยนะคะบางทีเราหลายๆคนอ่ะเราตัดสินแค่ภายนอกสวยหล่อคือจบแต่จริงๆแล้วข้างในเป็นยังไงอันนี้อีกเรื่องนึงทีเนี้ยมีหลายคนคอมเมนต์ว่าเวชศาสตร์ป้องกันคืออะไรหมอที่จบศาสตร์เนี้ยคือสามารถรักษาคนไข้จริงๆได้ใช่ไหมก็อยากจะให้หมอช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าเวชศาสตร์ป้องกันคืออะไรกันแน่ก็จริงๆเวชศาสตร์ป้องกันนะคะก็คือตามชื่อเลยเนาะก็คือป้องกันนะคะสมมติว่ามันจะมีแบ่งเป็น3เฟสก่อนเขาเรียกว่า primary prevention secondary แล้วก็ tertiary ก็คือป้องกันแบบแรกก่อนก็คือถ้าคุณยังไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อที่จะทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงต่อไปนั่นเองไม่ให้เป็นโรคนะเช่นถ้าที่เรารู้จักก็คือ1การฉีดวัคซีนเป็นต้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นบาดทะยักเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแบบไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นการป้องกันเนาะก็แบบที่2เราเรียกว่า secondary นะคะ secondary หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นโรคแล้วเช่นอาจจะเป็นเบาหวานแล้วนะคะเนาะอาจจะเป็นโรคไขมันแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ต้องหนักมากขนาดต้องเริ่มกินยาหรือกินยาแล้วแต่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์คนไข้ได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะลดยาลงนะคะเนาะหรือว่าไม่จำเป็นต้องกินยาไงเพราะว่าคุณปรับเปลี่ยนการกินอาหารปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายอะไรต่างๆนี่คือแบบที่2ส่วนแบบสุดท้ายเรียกว่า tertiary หมายถึงว่าคนไข้เป็นโรคมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละแต่เราจะทำยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการแทรกซ้อนกับคนไข้เช่นถ้าคนไข้เป็นโรคความดันเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะทำยังไงไม่เขามีเช่นโรคหัวใจล้มเหลวนะไม่ให้ตัวบวมนะไม่ให้มีการติดเชื้อเพิ่มเติมทำให้ภูมิแข็งแรงอยู่อันเนี้ยมันเป็นเห็นไหมว่าทุกอย่างทุกสเต็ปมันมีการป้องกันเพื่อไม่ให้มันเป็นนะแล้วถ้าเป็นแล้วไม่ให้มันเป็นหนักขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเราเนี่ยอยู่ตรงหน้าผาแห่งหนึ่งนะคะแล้วเราตกลงไปตรงหน้าผาเจอน้ำเนี่ยถ้าเป็นคุณหมอแบบห้องฉุกเฉินก็คือเอาตัวไปรีบรับคนตกน้ำมาเลยช่วยชีวิตปั๊ม CPR อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแพทย์ห้องฉุกเฉินแต่ถ้าเป็นเวชศาสตร์ป้องกันคือถ้าเรารู้อยู่แล้วเป็นที่สูงอาจจะตกลงไปได้นะเราสร้างรั้วป้องกันก่อนเพื่อไม่ให้เขาตกลงไปถูกไหมคะอันดับที่2การป้องกันถ้าตกลงไปแล้วล่ะเราก็ต้องสอนให้เขาว่ายน้ำเป็นใช่ไหมเพื่อที่จะได้ไม่จมน้ำนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นภาพอธิบายให้ฟังง่ายๆว่าเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยประมาณนี้หรืออีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกตามที่หมอมีมาหมายถึงว่าสมมติถ้าเราเป็นรถยนต์คือทุกคนที่ซื้อรถยนต์ต้องเข้าอู่เป็นประจำต้องไปเช็คเครื่องเป็นประจำการที่คุณไปเช็คเครื่องว่าอะไหล่ยังดีอยู่นะยังมีน้ำมันเครื่องอยู่นะแอร์ยังใช้ได้นะอันนี้เหมือนสุขภาพของเราถ้าคุณหมั่นตรวจสุขภาพคุณดูแลสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นโรคแต่ห้ามไม่เคยเช็คเครื่องเลยรถเก่าเท่าไหร่มันก็พังมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของเวชศาสตร์ป้องกันมันไม่ใช่แค่ป้องกันไม่ให้เป็นโรคนะแต่มันทำให้ฟื้นฟูร่างกายของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำหลักๆก็คือเรื่องของการดูไลฟ์สไตล์ของเรานะครับเนาะเราหาให้ได้ว่าโรคที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยต้นตอมันมาจากไหนมาจากสาเหตุอะไรเราไม่ใช่พึ่งแต่ยาอย่างเดียวยาถ้าจำเป็นต้องกินก็ควรกินแต่แล้วอย่าลืมว่าไปหาสาเหตุให้ได้เรื่องของสิ่งแวดล้อมสารเคมีเรื่องการกินการนอนเรื่องของความเครียดพยายามปรับเปลี่ยนมันด้วยเพราะว่าพวกนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นโรคหรือโรคตอนนั้นก็ได้นะครับเนาะเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยเราไม่ใช่แค่อยากให้คุณไม่เป็นโรคแต่อยากให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ยั่งยืนนานและสุขภาพที่ดีความชราเนี่ยทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่ชรายังไงให้มันมีความสุข
มีสุขภาพที่แข็งแรง และยัง enjoy กับครอบครัวยังไปเที่ยวยังไปเปิดโลกได้ไปตามอาจารย์เนาะเพราะเราอยากเห็นอาจารย์เที่ยวบ่อย ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะได้ง่ายใช่ ก็แปลว่าจริงๆ แล้วแพทย์ทางเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยรักษาคนไข้ได้จริงๆนะคะ ก็คือเหมือนสมมติมีคนปวดหัวมา หมอก็จะไม่ใช่ให้ยาแก้ปวดหัวไปเลย อาจจะมีการพูดคุยหรือว่า สอบถาม ว่าเอ๊ะอาการที่คุณปวดหัวเนี่ยมันอาจจะพัฒนาเป็นอะไรได้บ้าง แล้วหมอก็จะป้องกันไม่ให้เป็นสิ่งนั้น แล้วก็จะหาว่าจริงๆแล้วเหตุที่ทำให้เธอปวดหัวบ่อยๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะฮอร์โมนไหมเป็นเพราะอาหารชนิดนี้ไหมและแก้ที่ต้นต่อเพื่อมันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำถูกต้องไหมคะ หรือว่าบางคนเป็นจากการที่คุณไม่ได้นอนฉะนั้นถ้าพอคุณนอนไม่พอยาแก้ได้ที่สุดก็คือการนอนไม่ว่าให้ยาอะไรก็ไม่หาย และเหตุทั้งหมดเนี้ยก็สามารถรู้ได้ผ่านการตรวจอย่างที่คุณหมอเจมี่ได้อธิบายไปแล้วก็ผ่านการคอนซัลท์หรือปรึกษาแพทย์ที่ละเอียดนั่นเองนะคะทีเนี้ยไม่ถามไม่ได้เลยนะคะเมื่อกี้นี้มีแว็บพูดเรื่องอาจารย์เที่ยวต่างประเทศบ่อยแล้ว เพราะว่าตอนที่อาจารย์มาออกในพอดแคสต์มีหลายคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหดูอาจารย์มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วในชูรักชูรสตอนนี้ผ่านมาจนจะเข้าวัยสู่วัยทองแล้วอาจารย์ยังเหมือนเดิมอยู่เลย อยากรู้จังเลยว่าอาจารย์ดูแลตัวเองยังไงให้ดูหนุ่มแบบนี้แล้วก็สุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะ ผมจะตอบอย่างนี้ครับว่าถ้าเรามองเนี่ยวันนี้เราทั้ง4คนเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนที่จะทำให้คนมีสุขภาพดีทั้งกายใจและอายุยืนลองดูสิครับถ้าปกติผมพูดเป็นประจำให้ลูกศิษย์ฟังว่าต้องมี6อ่างที่หนึ่งคืออาหารนึกถึงอาจารย์เอกราชเลยว่าเราต้องกินอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสมตามเวลาอะไรต่างๆแล้วก็ตามอายุอันที่2เนี่ยต้องออกกำลังกายดูจิมมี่ใช่ไหมครับออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จแล้วสุขภาพจะดีกล้ามเนื้อดีอะไรต่างๆแล้วเขาพูดเลยไหมเขานอน3 ทุ่มแล้วนอนแบบเดียวกับอาจารย์เลยเนี่ยก็คืออันที่3ผมใช้คำว่าเอนหลังนอนจนอิ่มนิทราเพราะถ้านอนแบบนั้นมันจะตรงตามนี่ก็3อย่างแล้วนะครับอันที่4ดูคุณหมอเอมี่เนี่ยนะครับอารมณ์แจ่มใสไหมอารมณ์ดีไหมนี่เขาเรียกอารมณ์แจ่มใสภาษาอังกฤษคือ mental wellness นะครับถ้าเขาจะอารมณ์แจ่มใสได้อยู่กับเขาคงจะรู้เขาเป็นคนมีความรักอ่ะเขารักคนเขาอยากให้คนไข้ได้ดีอะไรต่างๆผมใช้คำว่าอุ่นไอรักและตัวสุดท้ายผมเป็นอะไรผมเป็นอสุดท้ายก็คือ social wellness ก็คือโอบอ้อมอารีนะครับคือถ้าเรามี6อย่างเนี้ยเราจะอายุยืนนะครับไม่ใช่เพราะผมพูดเองนะเดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นว่าต้องมีร่างกายที่ดีจิตใจที่ดีนะครับก็คือกินดีอยู่ดีมีความสุขแต่มีความสุขนี่คืออะไรมีความสุขที่จะทำให้คนอื่นเขามีความสุขแล้วก็อยากจะถามลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะเพราะเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่านอนเวลาเดียวกันเลยคือ3 ทุ่มใช่ไหมคะอาจารย์นอน3 ทุ่มแล้วมื้ออาหารของอาจารย์หน้าตาเป็นยังไงแล้วอาจารย์ออกกำลังกายยังไงหรือว่ามีไลฟ์สไตล์แบบไหนที่คนอาจจะขอเอาไปก๊อปใช้หน่อยจะได้หนุ่มเหมือนอาจารย์ คือเรื่องที่1ที่จะต้องตอบว่าเวลาเขาดูใช่ไหมถ้าเราทำได้บางทีเขาทำไม่ได้เขาก็ต่อว่าเราเหมือนกันนะนี่เห็นไหมตรงนี้ตรงกันข้ามกับเอมี่นะเพราะนั้นก็จะบอกให้ว่าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคือจิมมี่คงทำแบบเนี้ยคือเราต้องตื่นเช้าตามนาฬิกาชีวภาพช่วงประมาณตี 5 ถึง 7 โมงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่มีออกซิเจนในอากาศเยอะที่สุดเราก็ตื่นมาผมตื่นมาทำอะไรผมตื่นมาอุ้มแมวจูงหมาเดินเล่นในหมู่บ้านนึกออกไหมอันนั้นมันมีทั้งร่างกายจิตใจดีด้วยออกกำลังกายด้วยนะครับเสร็จแล้วก็กลับมาหาอาหารให้หมาให้แมวอันนั้นเป็นความสุขทางใจนะแต่คุณจะทำอย่างอื่นก็ได้แต่สุขแล้วเสร็จแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวขับรถไปทำงานที่โรงพยาบาลก็ถึงโรงพยาบาลประมาณสัก6:30 ก็เริ่มรับประทานอาหารรับประทานอย่างที่บอกอะรับประทานอาหารเช้าอย่างครบถ้วนทุกหมวดหมู่นะครับไหมครับรับประทานครบถ้วนทุกหมวดหมู่แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำทำส่วนตัวเขาบอกว่ามันก็ต้องมีพอกินเสร็จแล้วมันก็ไปทางนั้นก็คือถ้าเราถ่ายได้ทุกวันเนี่ยของค้างก็จะไม่ค่อยมีแล้วกินอาหารก็กินแบบที่อาจารย์เอกราชบอกนะเสร็จแล้วผมก็ทำงานถึงตอนเย็นผมก็กลับบ้านกลางวันนี่กินตามสบายก็คือกินแป้งกินอะไรไปเรื่อยๆแต่กินหลักการก็คือว่าอิ่มแล้วเลิกเพราะว่าที่เรากินบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วโรงพยาบาลเลี้ยงนะแต่เราอิ่มแล้วเราเลิกนะครับและกินอย่างมีสติเอาแค่นี้พอนะครับพอกลับมาถึงบ้านทำอย่างไรเราก็อาบน้ำท่าให้สบายใจก่อนเพราะว่าเวลาทำงานมามันต้องอาบน้ำก่อนให้สบายเสร็จแล้วสบายเลยเสร็จแล้วทำอะไรสบายเสร็จก็คงประมาณคือผมกลับเร็วนะคนอื่นผมไม่เกี่ยวนะผมกลับมาถึงบ้านก็สัก5 โมงนะแม่บ้านเขาก็ทำอาหารให้ทาน
นะอาหารก็มักจะทานพวกผักซะเป็นส่วนใหญ่นะทานพวกโปรตีนที่ย่อยง่ายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผลไม้ก็ทานผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยแต่มีกากใยเยอะนะครับเสร็จแล้วก็นั่งสบายสักเดี๋ยวหนึ่งก็ออกไปเดินกับหมาแมว2 รอบที่2ก็คือการเดินก็เป็นการออกกำลังกายสำหรับคนอายุเท่านี้นะครับและการที่เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดความผูกพันสบายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนะเพราะว่าเราต้องคุยเขาดีๆเพราะสักวันหนึ่งเขาจะจากไปก่อนเราเนอะมั้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำใจเตรียมเอาไว้เนี่ยยิ่งแย่ใหญ่บางคนนะก็คือว่าฉันดูแลเธอดีที่สุดแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือเวลาพูดแบบนี้ใจเรามันจะเรียกว่ามันจะเกิดเมตตาเพราะว่าเขาตอบแทนเราไม่ได้ดิที่เราทำให้เขาเราไม่ได้หวังให้เขาตอบแทนนะแค่เขามองตาแล้วมีความสุขนะซึ่งเดี๋ยวนี้งานวิจัยพบครับว่าทำแบบนี้มันหลั่งสารชื่อออกซิโตซินทำให้สุขสงบพอสุขสงบเย็นๆก็หลับสบายตามที่จีบี้บอก3 ทุ่มแต่เคล็ดลับที่ไม่เคยมีใครบอกคือแมวหมาผมมันนอนตอน3 ทุ่ม ผมต้องนอนพร้อมเขานะและทำให้ผมตื่นตี 5เขาตื่นตี 5นี่คือเวลามองต้องรู้สัตว์นี่ไม่มีมายาถึงเวลานอนถึงเวลาตื่นงั้นถ้าเราทำตามเขาเนี่ยเราก็อยู่ในนาฬิกาชีวิตครับแค่นั้นเองเอ้ยดีจังเลยก็แปลว่าเคล็ดลับสุขภาพดีของอาจารย์ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังหมาแมวนำพาชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สุขภาพที่ดีนั่นเองอยากถามอาจารย์เอกราชบ้างค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเนาะเรารู้หมดเลยว่าอะไรทานแล้วดีแล้วไม่ดีแล้วตัวเราล่ะคะทานยังไงให้สุขภาพดีหลักการของอาจารย์เนี่ยก็คือจะยึดหลัก wellness food คือต้องสุขทั้งกายและสบายทั้งจิตไม่ใช่แค่สุขกายอย่างเดียวเพราะเรารู้ว่าอาหารนี้มันดีกับสุขภาพอันนี้ไม่ดีอันนี้กินไม่กินจำกัดอาจารย์จะไม่สไตล์นั้นคือทุกคนถ้าเรียนกับอาจารย์เอกราชจะรู้คอนเซปต์อาจารย์คืออยากกินต้องได้กินแต่จะกินแค่ไหนกินในบริบทมื้อไหนของวันอาจารย์ไม่เคยเลยว่าแบบเฮ้ยคนเป็นเบาหวานแล้วห้ามนะไม่ให้กินทุเรียนคือคุณกินได้นะแต่คุณกินมื้อเช้ามื้อกลางวันปริมาณที่คุณกินบริบทวันนั้นไม่ใช่กินทุเรียนแล้วไปฟาดข้าวเหนียวมะม่วงอีกไปฟาดแบบช็อกโกแลตลาวาชิบูย่าฮันนี่ชานมไข่มุกนึกออกไหมครับมันก็เกินมากไปแล้วคอนเซปต์ของอาจารย์ wellness food คือมันต้องมีความสุขทั้งร่างกายด้วยแล้วก็จิตใจเราก็สำคัญเพราะความสุขของคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เลยคือการกินแล้วต้องกินแบบมีสติด้วยนะคือถ้าเรากินอย่างมีสติเนี่ยเราจะสัมผัสอาหารนั้นๆเนี่ยได้แบบครบเลยนะตาหูจมูกลิ้นกายใจตกกระทบอายตนะทั้งหมดเลยเราจะแล้วเรามีสติเนี่ยเราจะรู้จักประมาณในอาหารเราจะมีความสุขแก่ช้าแล้วก็ยืนใช่ถ้าเรากินแบบมีสตินะครับแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะมีสติในการกินบางคนบอกอาจารย์สอนนิวทริชั่นลูกศิษย์เนี่ยไปด้วยกันทำไมอาจารย์กินช็อกโกแลตลาวากินชิบูย่าอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยปริมาณที่อาจารย์กินแล้วมื้อไหนที่อาจารย์กินไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่ฟาดข้าวขาหมูอาจารย์ก็ยังกินนะแต่กินมื้อไหนแล้วก่อนกินบางทีอาจารย์ก็แบบเปิดตู้เย็นเอาชมพู่ซะหน่อยเอาฝรั่งชมพู่กินไฟเบอร์เข้าไปก่อนถ้าหาผักไม่ได้แล้วเราก็ค่อยกินอาหารนั้นแล้วก็กินอย่างมีสติดื่มด่ำแต่พอประมาณเราก็จะมีความสุขอันเนี้ยคือคอนเซปต์ที่สำคัญเลยไม่เคยห้ามนะแล้วสอนให้เขากินได้อนุญาตให้เขามีความสุขได้เพราะความสุขของท่านคือการกินไม่ใช่ว่าไม่ให้กินอันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวความดันขึ้นน้ำตาลขึ้นไขมันขึ้นแต่ให้ท่านรู้ว่าเฮ้ยท่านกินได้ในปริมาณไหนบริบทที่กินหลังกินเสร็จไปเคลื่อนไหวร่างกายไปเดินอย่างที่อาจารย์พันศักดิ์เน้นย้ำว่าเฮ้ยทุกมื้อถ้าเรากินครบ3มื้ออาจารย์กินครบ3มื้อนะเราเดินแค่มื้อนึง10-15 นาทีวันนึงนี่โอ้โหเราเดินไปไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะมันช่วยในการเผาผลาญร่างกายเผาผลาญน้ำตาลหลังมื้ออาหารได้ดีแล้วมันจะมีความสุขที่เราใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้เราจะกินอันเนี้ยเราอยากที่จะกินชานมไข่มุกเราก็จะรู้แล้วปริมาณที่กินก่อนกินฉันจะต้องกินไฟเบอร์เข้าไปรองท้องก่อนนะแล้วกินแล้วแบบไปเดินเคลื่อนไหวร่างกายหน่อยนะครับแล้วชีวิตเราจะมีชีวาอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่อาจารย์ทำเสมอใช่ไหมแล้วเห็นอาจารย์เอกราชกินแบบข้าวมันไก่ข้าวขาหมูแดงไม่ต้องตกกระใจเพราะมันมีเทคนิคในการกินไม่ต้องตกกระใจนะฮะแต่ว่าแค่ปริมาณที่กินบริบทวันนั้นที่กินท
ทั้งวันนะแล้วอย่าตัดสินเพียงแค่1 มื้อนั้นที่อาจารย์กิน ใช่ อันเนี้ยคือเคล็ดลับส่วนตัวของอาจารย์เอง โอ้ยรู้สึกเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหาบาลานซ์ของตัวเองเนาะ อ่าฮะ คือทุกอย่างเรากินได้หมดแหละแต่อาจจะต้องดูปริมาณแล้วดูวันนั้นว่าโอเคถ้าวันนี้เรากินหนักแล้ววันนี้อาจจะเบาหน่อยไหม ใช่ นี่นะคะ ใช่ หรือว่าอย่างของอาจารย์พันศักดิ์เอง การหาบาลานซ์และความสุขให้ตัวเอง อย่างเช่น การมีหมาแมวนำพา ให้เราได้นอนเร็วขึ้น ให้เราได้ลุกขึ้นมาเดินรับแสงแดดรับวิตามินดีนะคะ วันนี้เป็นประโยชน์มากขอทิ้งท้ายอีกสัก1คำถามแล้วกันค่ะ คือเวลาคุณหมอหลายๆคนมาให้ความรู้ในพอดแคสต์ใช่ไหมคะ ก็จะมีการเล่าถึงหรืออ้างงานวิจัย ว่างานวิจัยอันนึงบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วจะมีคอมเมนต์มาบอกว่างานวิจัยอันเนี้ยโบราณแล้วมันมีอันอื่นมาแทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะถามว่าคนธรรมดาแบบเราที่อาจจะไม่ได้มีความรู้มาก แล้วก็ไปฟังคุณหมอที่อาจจะพูดถึงงานวิจัย เราจะรู้ได้ไงว่างานวิจัยเนี้ยเชื่อถือได้งานวิจัยเนี้ยอาจจะเชื่อถือไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนอย่างนี้ครับว่างานวิจัยเก่าใหม่ บางทีมันไม่ได้ตัดสินกันที่ความเก่าความใหม่นะ ใช่ใช่ วิจัยเก่าบางทีองค์ความรู้มันเป็นประโยชน์มากงั้นเราอย่าตัดสินที่เก่าใหม่นะครับอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ที่ค้นพบนะครับและเรื่องของหลักฐานการศึกษาวิจัยเนี่ย evidence base มันมีหลายระดับนะถ้ามีตั้งแต่ในระดับเซลล์หรือในระดับหลอดทดลองที่ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันอาจจะน้อยสุดแต่ไม่ใช่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะดีกว่าไม่มีงานวิจัยเลยนึกออกไหมครับแล้วในหลอดทดลองในห้องแลบนะในเซลล์อันเนี้ยความน่าเชื่อถือก็จะน้อยสุดขึ้นมาหน่อยก็คือในสัตว์ทดลองในสัตว์ทดลองในนกหนูหมูกระต่ายต่างๆอันเนี้ยก็มีความน่าเชื่อถือขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นและเพราะมันทำในสิ่งมีชีวิตแล้วแต่มันแค่เป็นสัตว์ทดลองนะถ้าน่าเชื่อถือมากที่สุดเลยก็คือในคนก็ต้องดูว่างานศึกษาวิจัยนั้นในคนไหมแต่ต่อให้ในคนงานวิจัยเดียวมันก็อาจจะแบบไม่ได้น่าเชื่อถือเท่ากับรวบรวมหลายๆงานวิจัยในมนุษย์ที่เราเรียก Meta Analysis นะครับอันเนี้ยวิเคราะห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าองค์ความรู้บางอย่างงานวิจัยมันยังไปไม่ถึงสิ่งนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีหรือไม่มีประโยชน์แต่แค่ว่ายังไม่มีงานวิจัยขึ้นมารับรองนะครับนะแล้วในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะดูว่าหลักฐานการศึกษาวิจัยมันอยู่ในระดับไหนอันเนี้ยก็เป็นข้อมูลให้ประชาชนทั่วไปในการพิจารณาอาจารย์พันศักดิ์เหรอคะโดยปกติผมจะเรียนสักนิดนะครับว่าโดยถ้าเกิดมีพวกคุณหมอหรือนักวิชาการที่มาพูดเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวอยู่แล้วล่ะนะครับว่าข้อมูลไหนควรที่จะให้คนได้รับไปและเวลาข้อมูลนั้นได้รับเนี่ยเขาก็ต้องอ่านงานวิจัยมาหมดแล้วเอาไอ้ตัวงานวิจัยที่เหมาะสมที่สุดที่จะให้นะไม่ได้หมายความจะต้องให้อันที่ใหม่สุดเพราะบางทีใหม่สุดเพิ่งออกมางานเดียวแต่เขาทำงานเก่ามาตั้ง10 งานแล้วเราไปเชื่อของใหม่อันนี้ไม่ได้นะครับนะและบางทีของใหม่เนี่ยเกิดมีผลประโยชน์ทางการค้าด้วยนะเราก็จะยิ่งอันนั้นใหญ่เพราะว่าถ้ามีประโยชน์ทางการค้าด้วยคนก็จะพยายามพูดว่าอันนี้มันจริงจริงจริงทั้งที่ของเก่าเขาทำจริงอยู่แล้วพอขอให้ตรงนี้หายไปเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วนะนี่คือต้องดูให้ดีๆว่าในฐานะที่เป็นคนที่ออกสื่อมาน่าจะสัก30 กว่าปีแล้วถ้าเราจะออกไปเนี่ยเรารู้ว่าเสียงที่เราพูดออกไปอะไรที่ออกไปเนี่ยมีผลกระทบต่อคนอื่นเราจะไม่เอาเรื่องไม่ดีไปให้หรอกนึกไหมแต่เราก็คงไปต่อต้านความคิดเล็กๆน้อยๆไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องมีแย้งขึ้นมาบ้างนะครับนั่นก็พูดแบบตรงว่าที่ถ้าถามว่าอะไรเดี๋ยวนี้เนื่องจากมี AI เวลาผมพูดหรือผมบรรยายคนไข้เดี๋ยวผมบอกคุณเปิด AI เลยว่า AI มันว่ายังไงแล้วถ้าให้ดีให้เปิด AI เสียสตังค์เลยนะแล้วเปิดอันนึงอย่าไปเชื่อมันให้เปิด2 อันรับรองข้อมูลที่ออกมามันจะต้องเป็นจริงนะครับในขณะนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมทำอย่างนั้นก่อนนะเพราะฉะนั้นออกมาเนี่ยอย่างน้อยก็มีคนกรองแล้วถ้าเรายังไม่เชื่ออีกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ และก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อที่เวลาอาจารย์เขาโค้ดมาเนี่ยเราก็ไปหาได้เดี๋ยวนี้มันหาง่ายนะยิ่งอะไรทั้งหลายและถ้าเรื่องทั่วไปที่พูดแบบออกรายการแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องทั่วไปเนี่ย ChatGPT ธรรมดาก็หาเจอแต่แค่จะไม่ต้องมานั่งเถียงกันฮะนี่ก็ข้อดีอย่างก็คืออย่าไปเชื่อคนที่พูดชักจูงมากนักเช็คก่อนเพราะคนที่พูดแบบนี้บางทีไม่เชื่อเขาแต่คนที่เขาชักจูงขายของดันไปเชื่อ
แปลว่าถ้าจะขี้สงสัยนะขอให้สงสัยทั้งสองฝ่าย สงสัยทั้งฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรมไปเลยนะครับ โอ้ยวันนี้เป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณหมอและอาจารย์ทุกท่านจริง ๆนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กันในวันนี้ รู้สึกเป็นประโยชน์แล้วก็สนุกมากๆเลย โดยเฉพาะเลยเราได้เข้าใจมุมมองที่ลึกลงไป ความเป็นตัวตนของหมอแต่ละท่านมากขึ้นนะคะ หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญมาแบบนี้อีกนะคะ ถ้าจะกรุณานะคะ ด้วยความยินดี แล้วก็ ครับ แต่ว่าถ้าผู้ชมทางบ้านนะคะ รู้สึกว่าอยากจะให้เราทำอีก หรือว่าพูดถึงประเด็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเผื่อจะได้ความอนุเคราะห์จากอาจารย์ แล้วได้มาเจอกันในโอกาสแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ